น้องตีไม้สวัสดีครับ เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่ายากจนพี่ เลยเหรอ เลยสังกะสีอ่ะ หูพบใครสักคนหนึ่งเราก็สามารถปล่อยให้เขามีอิสระในการเลือกได้งั้นเหรอ ถูกเป็นความรู้สึกที่แปลก อืม พยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกตรงเนี้ย เสียน้ำตาไหม ผู้สะสมความอกหักเลยนะผมอะเมื่อไหร่ที่กลายเป็นแฟนอะ อืม เตรียมนัดเวลาถอยหลังได้เลยว่าเริ่มเมื่อไหร่ผมว่าความรักมันยากอะ